งไม่ออกรู้สึกว่าเสียงตอนนี้ออกอากาศหรือยังก็ไม่รู้ทาง YouTube นะรู้สึกว่ามันจะเป็นเพราะเครื่องอาตมามากกว่าเนาะถ้าดูทาง YouTube แล้วถ้าเสียงออกทาง YouTube ได้ก็ช่วยปิดโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยเด้อรู้สึกว่ามันจะเป็นกับเครื่องอาตมานี่แหละเครื่องใช้งานมานานมันก็เลยรวนเลมากเครื่องเนาะอันนี้ก็เรามาฟังธรรมะที่เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันมาดูผลแห่งทานกหบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยไม่เคารพไม่ให้ด้วยความนอบน้อมไม่ให้ด้วยมือตนเองให้ของที่เหลือให้โดยไม่คำนึงผลที่จะมาถึงผลของทานนั้นบังเกิดในที่ใดๆจิตของผู้ให้ทานย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมไม่น้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีแม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงานก็ไม่เชื่อฟังไม่เหงี่ยหูฟังส่งจิตไปที่อื่นเสียข้อนั้นเพราะเหตุไรทั้งนี้เป็นเพราะผลแห่งกรรมที่ตนกระทำโดยไม่เคารพข้าบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตามแต่ให้ทานนั้นโดยเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือตนเองให้ของที่ไม่เหลือให้โดยคำนึงผลที่จะมาถึงผลของทานจะบังเกิดในที่ใดๆจิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีเอามาฟังนะขหบดีบุคคลให้ทานอันเศร้าหมองหรือประณีตก็ตามแต่ทานนั้นโดยเคารพให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือตนเองให้ของที่ไม่เหลือให้โดยคำนึงผลที่จะมาถึงผลของทานนั้นบังเกิดในที่ใดๆจิตของผู้ให้ทานย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคอาหารอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคผ้าอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคยานอย่างดีย่อมน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าอย่างดีแม้บริวารชนของผู้ให้ทานนั้นคือบุตรภรรยาทาสคนใช้คนทำงานก็เชื่อฟังดีเงี่ยหูฟังไม่ส่งจิตไปที่อื่นข้อนั้นเพราะเหตุไรทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรมที่ตนกระทำโดยเคารพข้าบดีเรื่องเคยมีมาแล้วมีพราหมณ์ชื่อเวลามะพราหมณ์ผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาทานอย่างนี้คือได้ให้ถาดทองเต็มด้วยรูปียะ84,000 ถาดถาดรูปียะเต็มด้วยทอง84,000 ถาดถาดสำริดเต็มด้วยเงิน84,000 ถาดให้ช้าง84,000 เชือกมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยข่ายทองให้รถ84,000 คันหุ้มด้วยหนังราชสีห์หนังเสือโคร่งหนังเสือเหลืองผ้ากำพลเหลืองมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคลุมด้วยข่ายทองให้แม่โคนม84,000 ตัวมีน้ำนมไหลสะดวก
ใช้ภาชนะเงินรองน้ำนมให้หญิงสาว 84,000 คนประดับด้วยแก้วมณีและแก้วปุณธนให้บัลลังก์ 84,000 ที่ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชะมดมีเครื่องลาดเพดานมีหมอนข้างแดงทั้งสองให้ผ้า 84,000 โกฏโอ้เป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพรผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดจะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงข้าวน้ำของเขียวของบริโภคเครื่องลูบไล้ที่นอนที่ให้ดุดไหลไปเหมือนแม่น้ำข้าบดีท่านพึงมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นเป็นเวลามพราหมณ์ผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้นข้าบดีแต่ท่านไม่ควรเห็นอย่างนี้สมัยนั้นเราเป็นเวลามพราหมณ์เราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทานก็ในทานนั้นไม่มีใครเป็นทักขิณายบุคคลใครๆไม่ชำระทักขิณานั้นให้หมดจดข้าบดีทานที่บุคคลถวายให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบันนะผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามพราหมณ์ให้แล้วทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100 ท่านบริโภคก็คืออันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามี100 ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์ผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามี100 ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์100 รูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพระพุทธเจ้า100 รูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระพุทธมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันมาจากทิศทั้งสี่การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาตคืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากอทินนาทานงดเว้นจากการลักของเขางดเว้นจากการเมสุมิชฌาจารคือเว้นจากการประพฤติผิดประเวณีงดเว้นจากการมุสาวาทงดเว้นจากการพูดเท็จและงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาตงดเว้นจากอทินนาทานงดเว้นจากกาเมสุมิชฌาจารงดเว้นจากมุสาวาทงดเว้นจากการดื่มสุราเมลัยงดเว้นจากมุสาวาทงดเว้นจากสุราเมรยะมัชฌัปปมาทฐานะเวรมณีการทางสมาธิยามินะและการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมตัวนี้อาตมาจะมาอธิบายให้ฟังตัวนี้เคยพูดหลายครั้งแล้วจะมาอธิบายให้ฟังอย่างเข้าใจกัน
วันนี้รู้สึกว่าโยมเข้ามาดูแล้วก็ออกไปโยมเข้ามาดูแล้วออกไปหรือว่าเสียงออกไปเป็นยังไงใครฟังรายการอยู่ก็แจ้งเข้ามาด้วยว่าเสียงเป็นยังไงบ้างอันนี้อาตมาก็จะมาอธิบายให้ฟังพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าตอนนั้นพระพุทธเจ้าของเรานะอดีตชาติท่านเคยเป็นเวลามพราหมณ์เวลามพราหมณ์เนี่ยเป็นพราหมณ์ที่รวยมหาศาลมากนะเวลามพราหมณ์นี้เป็นพราหมณ์ที่รวยมหาศาลถามว่ารวยมหาศาลยังไงเวลามพราหมณ์นี่ให้ทานนะให้ทองเต็มด้วยรูปิยะถาดทองน่ะถาดทองเต็มด้วยรูปิยะรูปิยะก็คือสิ่งที่เขาใช้เป็นเงินและทองนะใช้เป็นเงินใช้เป็นเงินและทองนะคือใช้จับจ่ายซื้อขายนั่นแหละถาดทองเต็มด้วยรูปิยะนะ84,000 ถาดให้ทานนะเต็มด้วยทองนะถึง84,000 ถาดถาดรูปิยะเต็มด้วยทอง84,000 ถาดนะถาดทองเต็มด้วยรูปิยะนะ84,000 ถาดถาดรูปิยะทีนี้เต็มด้วยทอง84,000 ถาดอีกถาดสำริดเต็มด้วยเงิน84,000 ถาดแสดงว่ารูปิยะนี่คือเครื่องที่เขาใช้เป็นทองและเงินใช้ซื้อขายนะให้ช้าง84,000 ตัวให้ทานนั่นเองให้ช้าง84,000 เชือกมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองช้างนั้นมีเครื่องประดับด้วยนะ84,000 ตัวนะมีเครื่องประดับล้วนด้วยทองมีธงทองคุมด้วยข่ายทองแล้วก็ให้รถอีก84,000 คันมีให้ทานนะให้รถ84,000 คันหุ้มด้วยหนังราชสีห์หนังเสือโคร่งหนังเสือเหลืองแสดงว่าเป็นพวกเป็นรถม้าเนาะแล้วก็ผ้ากำพลเหลืองมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคุมด้วยข่ายทองอันนี้ก็คือรถนะรถม้ามั่ง84,000 คันเลยนะแล้วก็รถม้านะหุ้มด้วยหนังราชสีห์หนังเสือโคร่งหนังเสือเหลืองแล้วก็ผ้ากำพลเหลืองมีเครื่องประดับล้วนเป็นทองมีธงทองคุมด้วยข่ายทองให้แม่โคนมคือให้วัวอีก84,000 ตัวให้ทานนะให้แม่โคนม84,000 ตัวมีน้ำนมไหลสะดวกใช้ภาชนะเงินรองน้ำนมให้หญิงสาว84,000 คนโอ้ให้ท่านคนพร้อมตัวนี้ให้ผู้สาว84,000 คนให้ท่านปาโทข้ามนี่เราคือรวยแท้คือรวยแท้เอาผู้หญิงให้ท่าน84,000 คนแสดงว่าในยุคนั้นมันมีทาสอยู่นะทาสนี่คนสมัยก่อนนี่นะถ้าใครมีทาสนี่สามารถจะซื้อขายทาสได้หรือเอาทาสไปให้ทานกับคนอื่นได้สมัยก่อนนะให้หญิงสาว84,000 คนประดับด้วยแก้วมณีด้วยนะเลขแก้วคุณทนแสดงว่าหญิงสาวเหล่านี้ประดับด้วยเพชรพลอยด้วยนะให้ทานนะ84,000 นางเลยทีเดียวให้บัลลังก์84,000 ที่ลาดด้วยผ้าโกเชาลาดด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดมีสันฐานเป็นช่อดอกไม้มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชะมดมีเครื่องลาดเพดานมีหมอนข้างแดงทั้งสองให้ผ้า84,000 โกฏอุ้ยเอาผ้าเป็นทานใน84,000 โกฏใครจะมีมากขนาดนั้นล่ะโกฏหนึ่งก็มีประมาณ10 ล้านให้ผ้า84,000 โกฏคิดดูสิว่าจะนับผ้าได้เท่าไหร่โกฏหนึ่งก็10 ล้านผืนโกฏหนึ่งก็10 ล้านผืนนะแต่ถ้า84,000 โกฏเนี่ยก็เอา10 ล้านไปคูณกับ84,000 โกฏดู10 ล้านไปคูณกับ84,000 โกฏ
ให้ผ้า84,000 โกฏโอ้ให้คนทั้งประเทศนะมั้งคนทั้งบ้านทั้งเมืองมั้งให้ผ้า84,000 โกฏโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะโกฏหนึ่งก็10 ล้านนะมันไม่ใช่ว่าให้ผ้า84,000 ล้านผืนไม่ใช่นะ84,000 โกฏโกฏหนึ่งก็10 ล้าน2 โกฏก็20 ล้าน3 โกฏก็30 ล้าน4 โกฏก็40 ล้าน5 โกฏก็50 ล้าน6 โกฏก็60 ล้าน7 โกฏก็70 ล้าน8 โกฏก็80 ล้าน9 โกฏก็90 ล้าน10 โกฏก็100 ล้านถ้า10 โกฏก็100 ล้านผืนถ้า10 โกฏนะถ้า20 โกฏก็200 ล้านผืนคิดดูสิว่าตั้ง84,000 โกฏมันจะเป็นกี่ล้านผืนล่ะมาดูถ้าสมมติว่า10 โกฏก็100 ล้านผืน20 โกฏก็200 ล้านผืน30 โกฏก็300 ล้านผืน40 โกฏก็400 ล้านผืน50 โกฏก็500 ล้านผืน60 โกฏก็600 ล้านผืน70 โกฏก็700 ล้านผืน80 โกฏก็800 ล้านผืน90 โกฏก็900 ล้านผืน100 โกฏก็1,000 ล้านผืนหรือเปล่าโกฏหนึ่งก็10 ล้าน2 โกฏก็20 ล้านนี่ตั้ง84,000 โกฏโอ้ไม่รู้ว่าเป็นเงินเวลาไม่รู้เป็นผ้ากี่ผืนกันแน่นี่ก็ให้ผ้า84,000 โกฏเป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพรผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดจะป่วยการกระไปยถึงข้าวน้ำของเขียวของบริโภคเครื่องรูปไหลที่นอนที่ให้ดุดไหลไปเหมือนแม่น้ำให้ทานไหลไปเหมือนแม่น้ำเลยนะข้าพอดีท่านเพิ่งมีความคิดอย่างนี้ว่าสมัยนั้นผู้อื่นเป็นเวลามะพร้าวผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้นข้าพอดีแต่ท่านไม่ควรเห็นอย่างนี้สมัยนั้นเราเป็นเวลามะพร้าวเวลามะพร้าวเป็นอดีตชาติพระพุทธเจ้าเราให้ทานมากนะเราได้ให้ทานนั้นเป็นมหาทานทานที่ยิ่งใหญ่มากก็ในทานนั้นไม่มีใครเป็นทักษิณายบุคคลใครๆไม่ชำระทักษิณานั้นให้หมดเลยคือในการให้ทานมากขนาดนั้นน่ะแต่ให้คนไม่มีศีลให้ชาวบ้านธรรมดาชาวบ้านไม่มีศีลเมื่อชาวบ้านไม่มีศีลน่ะถึงจะให้ทานมากขนาดนั้นน่ะอย่างที่ว่ามานั่นแหละไม่สู้ให้พระโสดาบันครั้งเดียวให้ทานกับพระโสดาบันผู้มีศีลน่ะพระโสดาบันมีศีล5บริสุทธิ์นะให้ทานกับผู้มีศีล5พระโสดาบันครั้งเดียวได้บุญมากกว่าให้ทานทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้น่าแปลกไหมญาติโยมทั้งหลายคือให้คนทั้งโลกแสดงว่าไม่ใช่ให้คนทั้งโลกนะให้คนธรรมดาเนี่ยญาติโยมให้ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเป็นล้านครั้งหรือว่าเป็นล้านครั้งเลยนะให้ทานธรรมดาเนี่ยให้คนธรรมดาเนี่ยเป็นหลายล้านคนโยมให้ข้าวให้น้ำให้เสื้อผ้าให้อาหารให้เงินทองให้กับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยหลายล้านคนนะยังไม่ได้บุญเท่ากับให้ทานกับพระโสดาบันครั้งเดียวน่าตกใจไหมคือให้ข้าวกับพระโสดาบันเนี่ยเอาอาหารไปถวายพระโสดาบันให้พระโสดาบันอิ่มครั้งเดียวเนี่ยได้บุญมากกว่าให้คนนับเป็นได้บุญกว่าให้ทานกับคนธรรมดาเนี่ยเป็นพันล้านครั้งให้ทานกับคนธรรมดาเนี่ยเป็นพันหมื่นล้านคนเป็นหมื่นเป็น100 ล้านคนให้ทานเป็น100 ล้านครั้งเนี่ยยังไม่ได้บุญเท่ากับให้ทานพระโสดาบันอิ่มครั้งเดียวพระโสดาบันเนี่ยมีศีล5บริสุทธิ์นะเห็นไหม
มีเสียงมีข้อความก็บอกเข้ามาบอกว่าเสียงสะดุดอ๋อเสียงสะดุดเลยมีข้อความก็มาบอกว่าเสียงสะดุดเป็นอะไรเนาะวันนี้เสียงสะดุดนะแล้วก็ทีนี้ให้ทานตั้งมากมายหลายโกรธมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้บุญเท่ากับให้ทานกับพระโสดาบันพระโสดาบันนี่เป็นผู้ดวงตาธรรมเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นนะให้ทานกับท่านอิ่มครั้งเดียวได้บุญมากกว่าที่ว่ามาทั้งหมดนะแล้วทีนี้ก็ทีนี้ยังมีให้ทานที่เหนือกว่าพระโสดาบันอีกทานที่บุคคลให้ถวายให้พระสกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100 ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระสกทาคามี100 ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์ผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอนาคามี100 ท่านบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันต์100 รูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระปัจเจกพุทธเจ้า100 รูปบริโภคทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคตัวนี้มีคนเข้าใจผิดเยอะเลยรวมทั้งโยมด้วยอาจจะเป็นโยมหรือเปล่าไม่แน่ใจพระก็เข้าใจผิดเยอะเลยมีพระบอกว่าถวายทานให้กับสงฆ์ได้บุญมากกว่าถวายทานให้กับพระพุทธเจ้าอันนี้ยังเขาตีความหมายผิดพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอย่างนี้ทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระภิกษุมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคคือมีคนไปตีความหมายผิดบอกว่าทานให้กับพระสงฆ์เนี่ยได้บุญมากกว่าพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่นะฟังให้ดีพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคหมายความว่าให้พระพุทธเจ้าฉันพระองค์เดียวน่ะไม่ได้บุญเท่ากับให้สงฆ์และก็ให้พระพุทธเจ้าด้วยมันได้บุญ2 ต่อไงคือได้ให้ทานพระภิกษุสงฆ์ด้วยโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเป็นประธานก็เลยได้ทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยทำบุญกับพระพุทธเจ้าด้วยไงมันก็ย่อมได้บุญกว่าเป็นธรรมดาให้พระพุทธเจ้าฉันองค์เดียวมันจะได้บุญเท่ากับให้พระพุทธเจ้าด้วยให้พระสงฆ์ด้วยยังไงล่ะเพราะพระพุทธเจ้าก็ได้ฉันได้เสวยพระสงฆ์ก็ได้ฉันด้วยไงเลยได้บุญมากเข้าใจบอกการที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้ง4มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคคือเอาข้าวอาหารไปถวายภิกษุสงฆ์ถวายพระพุทธเจ้าบริโภคนี่ยังไม่ได้บุญเท่ากับสร้างวิหารสร้างกุฏิสร้างศาลาได้บุญมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันมาจากทิศทั้ง4คนเราจะนิยมสร้างกุฏิสร้างศาลาแต่อย่าลืมว่าบุญที่ได้บุญที่ได้มากกว่าสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างโบสถ์นั้นก็คือใครมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะได้บุญมากกว่าสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างโบสถ์อีกไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยแค่ว่าเราเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแค่นั้นแหละได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาอาตมาไม่ได้พูดเองนะพระพุทธเจ้าท่านว่า
การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะคือเป็นที่พึ่งมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างวิหารถวายสงฆ์อันมาจากทิศทั้งสี่ไหมสร้างวิหารก็ยังไม่ได้บุญเท่ากับใครเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะฉะนั้นเราชาวพุทธต้องเอาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะจะได้บุญมากกว่าสร้างวิหารด้วยการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาตหรืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์อทินนาทานคืองดเว้นจากการปาณาคืองดเว้นก็คือปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ให้แล้วก็กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดประเวณีมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการกล่าวเท็จสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการดื่มสุราเมลัยเครื่องประกอบของเมาอันได้ตั้งความหมายคือศีลห้านั่นแหละใครเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งยังไม่ได้บุญเท่าการรักษาศีลห้าการรักษาศีลห้าได้บุญมากกว่าการรักษาศีลห้าเนี่ยได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลานะใช่ไหมนี่คนรักษาศีลห้าเนี่ยมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะเห็นไหมการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาตงดเว้นจากอทินนาทานงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากมุสาวาทงดเว้นจากการดื่มสุราเมลัยคือคนรักษาศีลห้าก็ยังไม่ได้บุญเท่ากับคนแผ่เมตตาจิตแม้เพียงแค่สูดดมของหอมคือคนรักษาศีลห้านี่ยังไม่ได้บุญเท่ากับคนแผ่เมตตาจิตให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขแม้แค่สูดดมของหอมแสดงว่าการแผ่เมตตามันได้บุญมากได้บุญยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาได้บุญยิ่งกว่าให้ทานสร้างม้าวัวควายได้บุญยิ่งกว่าให้ทานเป็นแก้วแหวนเงินทองได้บุญยิ่งกว่าให้ทานสร้างโบสถ์สร้างศาลาคือการแผ่เมตตาแค่ให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเธอแผ่ด้วยจิตนะแม้แค่ช่วงเวลาแผ่แวบเดียวแค่สูดดมของหอมนี่สูดดมดอกไม้หอมแค่นั้นแหละแผ่เมตตาน่ะจงเป็นสุขเธอแผ่ไปให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขแค่นี้แหละได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาได้บุญมากกว่ารักษาศีลให้เห็นไหมอาตมาไม่ได้พูดเองนะนี่พระพุทธเจ้าท่านตรัสการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทและก็สุราเมลัยคืองดเว้นจากการผิดศีลห้าคือรักษาศีลห้าเองคนรักษาศีลห้าได้ยังไม่ได้บุญเท่าคนแผ่เมตตาแม้แค่ชั่วสูดดมของหอมเสร็จได้บุญมากกว่ารักษาศีลห้าและการที่บุคคลเจริญอนิจจสัญญาแม้เพียงเวลาลัดนิ้วมือมีผลมากกว่าการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอมทีนี้ยังอันที่ได้บุญสูงสุดที่กล่าวมานี้จะให้ช้างม้าวัวควายแก้วแหวนเงินทองให้เสื้อผ้าอาหารทั้งหมดจะสร้างกุฏิสร้างศาลาก็ตามรักษาศีลห้า
ให้ทานกับพระอรหันต์ก็ตามรักษาศีล5ก็ตามเจริญเมตตาก็ตามก็ยังไม่ได้บุญเท่ากับคนเห็นความไม่เที่ยงนะการคนที่เจริญเห็นความไม่เที่ยงแม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวมีผลมากกว่าการที่คนเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสุดลมของหอคือได้บุญสูงสุดก็คือการเห็นความไม่เที่ยงของสังขารถามว่าทำไมมันถึงได้บุญมากการเห็นความไม่เที่ยงของสังขารถามว่าทำไมถึงได้บุญมากก็คือมันเป็นประตูนิพพานไงเป็นประตูนิพพานเห็นความไม่เที่ยงเป็นยังไงเห็นคือว่าโอ้คนเราเกิดมาเนี่ยมันไม่เที่ยงเนาะเกิดมาแล้วก็ต้องตายแล้วเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เลยทอดทิ้งทุกอย่างสังขารนี้ไม่เที่ยงเนาะเห็นแล้วก็สลดใจเห็นแค่นี้แหละได้บุญมากที่สุดกว่าทานได้บุญมากที่สุดกว่ากว่าทุกอย่างที่ว่ามันนะกว่ารักษาศีลอีกกว่าเจริญเมตตาจิตอีกได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาแค่เห็นความไม่เที่ยงนะทีนี้สงสัยหรือยังว่าหายสงสัยหรือยังว่าทำไมอาตมาเทศน์จึงพูดในเรื่องความตายอยากให้โยมได้บุญมากที่สุดนั่นเองถามว่าได้บุญยังไงคือถ้าอาตมาพูดถึงความตายแล้วเนี่ยโยมเกิดสลดใจโอ้เห็นไปตามนั้นว่าจริงเนาะคนเราเกิดมาต้องตายมันไม่เที่ยงเนาะสังขารนี่เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตายแล้วเกิดสลดใจโยมได้บุญมากกว่าทุกอย่างที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้ได้บุญยิ่งกว่าเขาสร้างโบสถ์เป็นพันหลังอีกยังไม่ได้บุญเท่าเขาให้ทานเป็นล้านโกฏเป็นล้านโกฏก็ยังไม่ได้บุญเท่าถามว่าทำไมมันแค่เห็นความไม่เที่ยงทำไมมันได้บุญมากนั่นเป็นประตูนิพพานคนจะเป็นอรหันต์จะสิ้นกิเลสเขาเห็นความไม่เที่ยงก่อนเขาเห็นว่าสังขารนี่มันต้องแตกสลายไปมันต้องตายแล้วต้องทอดทิ้งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของเราเลยพอเขาเห็นปุ๊บจิตเขาจะปล่อยวางและเขาก็บรรลุเป็นอรหันต์ตุ้มเลยเข้าใจหรือยังคนที่จะเป็นอรหันต์นี่ก็เห็นความไม่เที่ยงก่อนเห็นว่าสังขารนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตาในที่สุดแตกสลายไปไม่ใช่ตัวเราของเราเขาจึงจะบรรลุเป็นอรหันต์ได้ดังนั้นใครเห็นความไม่เที่ยงแล้วเกิดสลดใจนี่ถึงโยมเห็นความไม่เที่ยงเห็นญาติตายเห็นญาติพี่น้องตายนี่เกิดสลดสังเวชใจเกิดสลดสังเวชใจโอ้สักวันหนึ่งเราต้องตายมันไม่เที่ยงเนาะแล้วเกิดสลดสังเวชใจตอนนั้นจิตโยมกำลังใกล้พระอรหันต์แล้วใกล้ความเป็นอรหันต์เป็นอรหันต์น้อยๆแล้วแต่กำลังยังไม่พอก็เลยบรรลุอรหันต์ไม่ได้ถ้าไปเจอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเนี่ยท่านจะเล็งญาณดูโอ้เขาเห็นความไม่เที่ยงแล้วครั้งหนึ่งเขาสลดใจท่านไปเทศซ้ำอีกคนคนนั้นก็บรรลุอรหันต์ตุ้มเลยเรียกว่าดอกบัวอยู่เหนือน้ำรอรับแสงอาทิตย์รอรับแสงธรรมก็จะเบ่งบานนะคนที่เห็นความไม่เที่ยงเนี่ยพยายามเห็นบ่อยๆได้บุญมากเลยเห็นความไม่เที่ยงในแม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือนะเห็นความไม่เที่ยงนี่แม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือเดียวก็ได้บุญมากเลยเห็นความไม่เที่ยงจะยกตัวอย่างให้ฟังมีท่านหนึ่งเนาะท่านพระจุลปันธกะพระจุลปันถกเป็นน้องของพระมหาปันถกนะพระมหาปันถกนี้ท่านเป็นอรหันต์แล้วก็เลยไปเอาน้องมาบวชด้วยแต่ว่าน้องท่านเป็นคนโง่ให้ท่องบทบทไม่ยาวหรอก
หลายเดือนก็ยังท่องไม่ได้สอนยังไงก็ไม่จำบทสรรเสริญพระพุทธเจ้าสอนยังไงก็ไม่จำก็เลยเห็นบอกก็เลยคิดบอกว่าน้องเรานี่สงสัยนี่จะบรรลุไม่ได้แล้วเพราะโง่จัดสอนอะไรก็ไม่จำในวันที่ท่านจะคัดเลือกคนไปฉันภัตตาหารที่บ้านหมอศิวกโกมารพัฒน์มั้งเป็นหมอยาประจำพระพุทธเจ้าเป็นหมอรักษาเนี่ยแล้วพี่ชายท่านก็ไม่ลงชื่อท่านเข้าไปด้วยบอกว่าน้องนี่ไล่ให้ไปศึกซะคืออยู่ไปก็ไม่สามารถบรรลุได้เป็นอรหันต์แล้วนะพี่ชายนะยังสอนน้องให้บรรลุไม่ได้ท่านก็เลยเดินร้องไห้ไปจะศึกพอดีพระพุทธเจ้าเนี่ยใกล้จะสว่างท่านก็เล็งดูแผ่ขายพยานไปเห็นเนี่ยจุลปันถกเข้ามาในขายพยานของพระองค์เลยก็มาเสด็จมาแล้วเอามือลูบหัวแล้วบอกว่าเธอไม่ได้บวชอุทิศส่วนบุญให้พี่เธอแต่เธออุทิศส่วนบุญไม่ใช่ขออภัยเธอไม่ได้บวชอุทิศพี่เธอไม่ใช่อุทิศส่วนบุญขออภัยพูดผิดเธอไม่ได้บวชอุทิศพี่เธอแต่เธอบวชอุทิศเฉพาะตถาคตก็เลยสอนก็เลยระลึกโตก็เลยลึกดูว่าที่เขาโง่นี่เพราะอะไรที่เขาโง่เนี่ยเพราะว่าแต่ชาติปางก่อนเขาเคยเกิดเป็นภิกษุในศาสนาพุทธเจ้าองค์ก่อนแล้วก็ไปล้อเลียนพระภิกษุองค์อื่นว่าโง่ไปดูถูกพระภิกษุองค์อื่นว่าโง่เพราะกรรมนั้นแหละเลยทำให้ท่านเกิดมาโง่แล้วสอนอะไรก็ไม่จำแล้วท่านมีบุญอะไรเนาะพระพุทธเจ้าเล็งไปดูในอดีตชาติท่านก็มีชาติหนึ่งท่านเป็นกษัตริย์นั่งอยู่บนหลังช้างประทับอยู่บนหลังช้างทีนี้แดดมันส่องท่านก็เลยเอาผ้าไปซับเหงื่อท่านก็เห็นผ้ามันเปื้อนดำท่านเลยสลดใจในสังขารเนี่ยสังขารนี่มีแต่ของปฏิกูลของสกปรกเห็นภาพเปื้อนเนาะเกิดสลดใจว่าร่างกายนี้สกปรกและของปฏิกูลเกิดเห็นท่านเห็นความเศร้าหมองคือเมื่อสักครู่ในผิวพรรณมันดีอยู่แล้วมาโดนเหงื่อใครผิวพรรณก็เศร้าหมองไปแล้วก็คงจะเห็นสังขารไม่เที่ยงนะมั้งมันเมื่อสักครู่นี่มันสวยงามอยู่ต่อมามันก็เศร้าหมองสกปรกไปเพราะเหงื่อใครนะแล้วทีนี้ก็พระพุทธเจ้าเห็นแล้วตัวนี้เป็นกุศลของท่านเป็นมหากุศลเลยนะท่านก็เลยเนรมิตผ้าให้ผืนหนึ่งให้ท่านนั่งเอามือลูบผ้านะละโชหะนังละโชหะนังละโชหะนังผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนธุลีผ้าเปื้อนฝุ่นกันเนี่ยบริกรรมอย่างนี้บริกรรมไปบริกรรมมาเนื่องจากมันเป็นกุศลเก่าที่ท่านเคยเห็นความไม่เที่ยงเห็นสังขารมันเศร้าหมองมาแล้วจิตท่านเลยเข้าฌานได้เข้าฌานออกฌานเล่นอยู่พอท่านลืมตาดูก็เห็นผ้ามันสกปรกเกิดความสลดใจผ้าขาวแท้ๆกับสกปรกได้เพราะเหงื่อใครของเราเห็นไหมกุศลเก่ากระทบขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่าท่านจะบรรลุเองได้หรือเปล่าไม่ได้ท่านก็เลยเปล่งสัพพนรังสีมาแสดงธรรมให้ฟังเหมือนอยู่เฉพาะหน้าบอกว่าผ้ามันเปื้อนเพราะว่าโดนเหงื่อใครมันจิตของเรานี่มันโดนราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในกิเลสนี่ขออภัยนะเหมือนกับจิตเราเนี่ยมันก็เศร้าหมองไปเพราะโลภโกรธหลงหรือราคะโทสะโมหะนั่นแหละท่านก็สอนให้ละราคะโทสะโมหะแล้วท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็พลิกปัญญากลับเลยนะกลายเป็นผู้มีปัญญามากเลย
รู้เป็นอรหันต์เลยกลายเป็นผู้มีปัญญาสูงสุดพลิกปัญญาได้เป็นพระอรหันต์เลยแล้วทีนี้ในวันที่ขออภัยนะอาตมาก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกันนะแล้วก็เมื่อพี่ชายท่านไม่ได้เอาชื่อท่านไปร่วมงานนิมนต์ทีนี้ก็พอหมอชีวกจะมาตักอาหารถวายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็มือปิดบาตรไปในวิหารยังมีพระเหลืออยู่ไม่ใช่หรือแล้วก็หมอชีวกก็ให้คนไปตามปรากฏว่าพระจุลปันถกนี่ก็เนรมิตพระเป็นพันรูปเลยนะองค์หนึ่งกำลังซักผ้าองค์หนึ่งกำลังปัดกวาดองค์หนึ่งกำลังทำหน้าที่ต่างๆกันคนใช้ก็มาหาวิ่งมาหาหมอชีวกว่าพระเต็มวัดไปหมดเลยหมอชีวกก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยแนะนำว่าให้ไปเรียกชื่อจุลปันถกที่แรกก็เรียกชื่อจุลปันถกใครเป็นคนเอ่ยก่อนให้จับคนนั้นมาท่านคนใช้ก็ไปเรียกว่าพระจุลปันถกพวกลูกก็บอกว่าอาตมานี่แหละชื่อพระจุลปันถกแล้วก็องค์ท่านก็เลยไปจับองค์ที่พูดก่อนบอกว่าพระศาสดาตรัสเรียกองค์อื่นก็หายไปหมดเลยเลยได้ท่านเป็นไปฉันภัตตาหารหรือว่าตอนแรกท่านไปเรียกองค์ไหนชื่อพระจุลปันถกอาตมานี่แหละชื่อพระจุลปันถกพูดทุกองค์เลยก็เลยวิ่งกลับไปพระศาสดาแนะนำว่าองค์ไหนพูดก่อนให้จับแขนองค์นั้นว่าพระศาสดาตรัสเรียกเขาก็ทำตามแล้วก็องค์อื่นก็หายไปหมดเลยคือท่านเนรมิตรูปมโนมยิทธิท่านพลิกปัญญากลับเป็นผู้บรรลุอรหันต์ได้จากคนที่โง่ที่สุดกลายเป็นผู้มีปัญญาสูงสุดเป็นอรหันต์และก็มีฤทธิ์ด้วยอันนี้ก็คือท่านเห็นสังขารของท่านเนี่ยผ้าของท่านเปื้อนไปเพราะเหงื่อใครนั่นแหละท่านเกิดสลดใจแค่นั้นก็เป็นเห็นท่านได้บรรลุเป็นอรหันต์ดังนั้นผู้ที่เห็นความไม่เที่ยงแม้ชั่วแค่ลัดนิ้วมือก็ได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาได้บุญยิ่งกว่าให้ทานข้าวปลาอาหารอีกได้บุญยิ่งกว่าทานให้ได้บุญยิ่งกว่าให้รักษาศีล5อีกอันนี้เห็นไหมล่ะดังนั้นก็ช่วงต้นๆรายการนั้นเสียงมันไม่ออกอากาศไปต้องขออภัยด้วยเป็นกับเครื่องอาตมานี่แหละนะก็ขออวยพรให้กับแคทตี้หายป่วยก็แล้วกันช่วงแรกๆนะเสียงไม่ออกอากาศไปเดี๋ยวก่อนหมดรายการนี้ก็ขอให้แคทตี้หายป่วยขอให้คุณพระจงปกปักรักษาแคทตี้หายจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากการป่วยซะร่างกายแข็งแรงคุณพระคุณเจ้าจะปกปักรักษามีอายุวันนะสุขะกำลังนะครอบครัวแคทตี้มีแต่ความสุขแกนมาแกนฝาทิพย์รถแม่นี่โจเซฟีนาทั้งทุกด้วยแล้วก็จนเท่านี้เย็บแล้วก็ผู้ที่เฝ้าบ้านด้วยของแคทตี้นะขอให้มีแต่ความสุขพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมีร่างกายแข็งแรงพอแคทตี้ไม่สบายก็หายป่วยซะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองสำหรับค่ำคืนนี้ก็หมดเวลาแล้วขอความสุขความสวัสดีความร่มเย็นแห่งจิตแห่งใจจงมีแด่สาธุชนทุกคนทุกท่านขอเจริญธรรม